านได้ไหมแม่หาไม่เจอเลยก็จานธรรมดาเลยให้แม่หั่นพริกน้ำปลาไว้ใส่ถ้วยเล็กไว้ถ้วยนึงใส่ขออีกฟองได้ไหมอ่ะไปลงความฝันอ่างทองหรือเปล่าคะอย่าลงอยู่นะ มันแห้งไม่แห้งธรรมดา มันแห้งลงเรื่อยๆจนจะแห้งอันนี้มันต้องจุ่มทิ้งไว้ยังดิ้นอยู่มาแล้วครับนี่แผลมันเปิดอะไรนะวันปัดวันจะถ่ายก็ไปติดเป็นหม้อไฟเนาะ ค่ะ มีขนาดเดียวใช่ไหมไม่มีขนาดอย่างอื่นใช่ไหมเราไม่มีรายเล็กรายใหญ่ ที่ร้านเรือทะเลเนี่ยมีเมนูอะไรแนะนำไหมครับ มีเมนูกุ้งเผานะคะ แล้วก็ต้มเล้งนะคะ นี่เด็ดที่เด็ดก็จะเป็นต้มยำอะค่ะทะเลเดือด มีส่วนผสมอะไรบ้างครับ ต้มยำทะเลเดือดนะคะ เราก็จะมีทะเลก็คือมีกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอย แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ แต่ว่าน้ำเนี่ยสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าไม่ชอบกินน้ำข้นแบบนี้นะคะ ก็เลือกเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือ แต่ว่าเป็นทะเลก็จะเป็นเรือทะเลเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะ แล้วที่ร้านเนี่ยนอกจากก๋วยเตี๋ยวแล้วกุ้งเผาเนี่ยมีอย่างอื่นอีกไหมครับ มีค่ะ มีเมนูหลากหลายนะคะ เป็นถ้าเกิดก็เป็นเมนูปลานะคะ แล้วก็ปลาหมึก แล้วก็คือเราก็จะรวมของอาหารทะเล หรือว่าถ้าใครไม่ชอบอาหารทะเลก็จะมีปลา มีข้าวอาหารตามสั่งธรรมดา แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวธรรมดานะคะ ที่ร้านเรือทะเลเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ อยู่น่าจะลูกที่ดินอ่างทองนะคะ มาไม่ยากนะคะ เลยโรงเรียนสตรีมาค่ะ แล้วเบอร์โทรศัพท์ที่ร้านนะครับ ค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0914922888
0914091485 ค่ะ ร้านเปิดทุกวันไหมครับ เปิดทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม